ผู้ชายที่อยากจะจีบฟ้านะคะไม่จำเป็นต้องซื้อแหวนเพชรราคาแพงๆแบบว่า10 กะรัต20 กะรัตเลยฟ้าขอแค่สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฟ้ากินอร่อยแล้วนะคะหลายๆคนอาจจะงงวันนี้นะคะฟ้าไม่ได้พาไปกินข้างนอกเพราะว่าวันนี้นะคะจะมาชิมขนมอยู่ที่บ้านก็จะเป็นฟ้ากินอร่อยอีกเอพิโซดหนึ่งที่แตกต่างแล้วก็น่าตื่นเต้นนะคะเพราะว่าขนมเหล่านี้ค่ะที่ทุกคนเห็นนะคะเป็นขนมที่ฟ้าได้มาจากทริปตอนที่ฟ้าไปเที่ยวไต้หวันนั่นเองค่ะไต้หวันใครยังไม่ดูนะคะฝากไปดูด้วยนะคะคลิปเที่ยวไต้หวันเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะและขนมพวกนี้นะคะได้มาจาก7-Eleven ในไต้หวันค่ะเพราะฟ้ารู้สึกว่าเวลาคนต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราใช่ไหมเขาก็จะมีแบบไอเทมเด็ดๆในเซเว่นอร่อยแล้วเขาก็จะซื้อกลับไปฟ้าก็เลยลองไปที่เซเว่นของเขาดูนะคะแล้วก็เอาบางอย่างมาที่แบบมองดูแล้วน่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆมีอีกหลายอย่างมากที่ฟ้าอยากเอากลับมานะคะอย่างเช่นพวกแบบชาไข่มุกโหน่ากินมากแล้วก็ไอติมชาไข่มุกนะคะแล้วก็ไอติมพายสับปะรดอีกอันนึงคืออันนี้เด็ดมากอยากเอากลับมาสุดๆแต่ก็แบบถึงแล้วแบบบูดแน่นอนนั่นก็คือไข่ต้มใบชานะคะแต่ว่าด้วยสัมภาระหลายๆอย่างกระเป๋าเต็มอะไรแล้วก็แบบน่าจะเอามาลำบากก็เลยเอาเป็นพวกแห้งๆมาแล้วกันนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้เราจะมาชิมไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าอันไหนจะอร่อยหรือว่าอันไหนไม่ผ่านบ้างนะคะมาเรามาเริ่มลองกันจากอันเล็กๆก่อนแล้วกันนะคะอันนี้คือบีฟเจอร์กี้นะคะเป็นเจอร์กี้เนื้อเดี๋ยวเรามาลองกันเลยก่อนหิวพอดี Made in ไต้หวัน 100% beef อุ้ยทำไมหมุนบ๊วยเลย เฮ้ยอย่าตัดสินแค่เพียงภายนอกอาจจะอร่อยก็ได้มาลองนี่ของคนใช่ไหมเฮ้ยเหมือนเนื้อแดดเดียวมีข้าวเหนียวไหมอร่อยดีให้ความรู้สึกแบบว่าเนื้อแดดเดียวแต่ว่ารสชาติจะออกไปทางหวานนิดนึงมันให้ความรู้สึกที่แบบเนื้อจริงๆไม่ค่อยเฟกแต่มันก็จากเนื้อจริงๆชิ้นนี้มีติดมันด้วยจ้ะเนื้อติดมันเห็นไหมอีกอันนึงเดี๋ยวอิ่มเราต้องลองอีกหลายอย่างอันนี้อร่อยนะคะเดี๋ยวฟ้าเอางี้ดีกว่าฟ้าจะมีคะแนนให้ในแต่ละอันนะว่าความชอบของฟ้าคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ทำดีมากนะคะฟ้าให้ประมาณ8 เต็ม 10แล้วกันเพราะว่ากินไปเรื่อยๆฟ้าว่ามันหวานไปนิดนึงนะคะก็ผ่านไปแล้วกับอันแรกนะคะบีฟเจอร์กี้เนื้อผ่านไปแล้วนะคะอันนี้มาถึงตาของพอกเจอร์กี้อันนี้เขาเขียนไว้ว่าเป็น black pepper รสชาติไทยดำนะคะตัวนี้เป็นหมูเจอร์กี้หมูลองกันตัดลึกๆเลยอันนี้จะเป็นหมูแผ่นๆแบบนี้นะน่ากินอยู่เหมือนบากัวผ่านกันทำไมมันติดหวานอันนี้กินกับข้าวต้มน่าจะอร่อยค่ะผ่านแต่กลิ่นพริกไทยอะค่ะมันไม่ค่อยออกมากมันยังหวานนำอยู่นะอันนี้ฟ้าให้7 คะแนนพอค่ะเนื้ออร่อยกว่าอันต่อมาเป็นขนมบ้างค่ะอันนี้อยากลองกินมากตั้งแต่ตอนไปข้างในเซเว่นแล้วเห็นมันแบบแปลกดีอะเป็นของเลสนะคะแต่ว่าเป็นมิลกี้ซากุระเรามาลองกันดีกว่าอยากรู้ว่ามันจะแบบรสชาติแบบดอกไม้หรือเปล่านี่นะคะหน้าตาซองเป็นแบบนี้นะคะหอมมากหอมวันนี้อร่อยอะรสชาติเหมือนแบบว่าเลออริจินอลแต่ว่ามีความแบบหอมเหมือนวานิลานิดนึงอะแต่ไม่รู้สึกว่าแบบซากุระอะไรเลยฟ้าได้กลิ่นซากุระนิดนึงแล้วแต่ว่าซากุระกลิ่นอ่อนมากก็คือแทบจะไม่ค่อยได้กลิ่นเลยถ้าเราไม่ไปแบบว่าพยายามแบบให้มันรู้สึกสงสัยน่าจะเป็นใส่แบบว่าผงนมอะไรอย่างนี้ไหมแต่ว่าโดยรวมแล้วอร่อยมากค่ะชอบก็แปลกดีมันหอมอร่อยฟ้าให้9 เต็ม 10ค่ะสำหรับเลมิลกี้ซากุระค่ะยังคงอยู่กันที่เลนะคะอันนี้แบบแปลกมากเป็นอันที่แบบเตะตาฟ้ามากนะคะคืออยากจะบอกว่าทำไมถึงเอาแบบพวกมันฝรั่งทอดเขาเรียกอะไรวะเอาพวกแบบขนมมาเยอะแยะมากมายเพราะว่าเลบ้านเขาแบบว่ารสชาติแบบแปลกมากไปที่เคาน์เตอร์นั้นใช่ไหมแล้วแบบมีอะไรก็แบบหยิบมาเลยนะคะเพราะว่าน่าลองทุกอันเลยเมื่อกี้ก็เลซากุระโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูอันนี้กันนะคะเลสมะนาวเดี๋ยวขอล้างคอก่อนได้ปะแห้งมากแพ็กเกจแบบว่าเป็นภาษาจีนนะคะก็จะมีเลสแล้วก็อะไรไม่รู้แล้วก็รูปมะนาวแต่ว่าอันนี้ทำไมแบบสังเกตว่าตรงแผ่นตอนแรกฟ้าคิดว่ามีสาหร่ายด้วยโนริสาหร่ายแต่ว่าไม่น่าจะใช่เนาะอาจจะเป็นแบบผงเปลือกมะนาวหรือเปล่า
อุ้ยอยากลองแล้วอ่ะมันน่าจะต้องแปลกเนี่ยเหมือนโนริสาหร่ายอยู่ด้วยปะใช่ปะมีเปลือกๆโอเคมาลองกันดีกว่ากินเข้าไปคำแรกไม่ได้เปรี้ยวอย่างที่ฟ้าคาดหวังไว้นะคะเขาคิดว่าแบบใส่เข้าไปในปากแบบตาหยีอะไรเงี้ยไม่เปรี้ยวอ่ะแต่ด้วยความที่เป็นเลก็แบบอร่อยอยู่ดีค่ะแต่มันค่อนข้างผิดหวังกับแพ็กเกจจิ้งที่คุณให้ความรู้สึกว่าเปรี้ยวแต่ว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวเลยอ่ะมันจะแบบว่าเหมือนกลิ่นเฉยๆค่ะแต่ไม่ค่อยมีรสชาติเปรี้ยวสำหรับอันนี้คะแนนฟ้าให้อยู่ที่4 เต็ม 10แล้วกันขอโทษนะคะเพราะว่าคุณทำให้ฟ้าผิดหวังจากการแบบว่าโหมะนาวมันต้องเปรี้ยวแน่เลยฟ้าคิดว่าฟ้าเคยกินขนมรสมะนาวที่แบบเปรี้ยวกว่านี้นะคะแล้วก็แน่นอนฟ้าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเพราะว่าฟ้าอ่านภาษาจีนไม่ออกยังไงถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะว่าที่แท้จริงแล้วมันคือรสชาติอะไรกันแน่นะคะอันต่อมายังอยู่กันที่ มันฝรั่งทอดนะคะซึ่งตอนนี้คอแห้งแล้วอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเห็นเป็นสตรอเบอรี่เลยหยิบก่อนเลยเพราะว่าชอบกินสตรอเบอรี่มากนะคะก็เดี๋ยวมาลองพร้อมๆกันนะคะมาค่ะอยากกินน่ะต้องอร่อยแน่เลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสตรอเบอรี่ทำไมชอบดมไม่รู้ว่าเป็นการเสียมารยาทหรือเปล่าแต่ขอดมก่อนไม่มีกลิ่นนะคะเป็นกลิ่นมันฝรั่งอย่าทำให้ฟ้าผิดหวังนะคะเฮ้ยดูจากอันนี้แล้วมันเหมือนเป็นแบบว่าไอติมซันเดย์อะไรอย่างงี้ปะไอติมซันเดย์สตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้นะเอาจริงปะเปรี้ยวกว่าอีมะนาวเมื่อกี้อีก ถามว่าอร่อยไหมมันก็เหมือนแบบว่าเวลาเรากินสตรอเบอรี่แล้วมันเป็นสตรอเบอรี่เชียงใหม่ที่ไม่ใช่สตรอเบอรี่แบบญี่ปุ่นมันเป็นแบบรสชาติเปรี้ยวๆอะค่ะเปรี้ยวนำเลยอ่ะแล้วก็ยิ่งดูดยิ่งเปรี้ยวขึ้นถ้าถามว่าอร่อยไหมก็ใช้ได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่ามันแล้วต้องลองมันแล้วแต่คนชอบส่วนตัวสำหรับฟ้านะคะเป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่ที่รสชาติหวานอันนี้ฟ้าว่าสำหรับคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่ที่แบบว่าเปรี้ยวๆก็น่าจะชอบนี้นะคะแต่ว่าฟ้าค่อนข้างโอนเอ็นไปทางหวานก็เลยไม่ใช่แนวนะคะก็แต่มันไม่ได้แย่ไงมันก็มีความหอมแล้วมันก็แบบคือรสชาติสตรอเบอรี่จริงๆนะคะก็เลยจะให้ประมาณ5 เต็ม 10นะคะสำหรับมันฝรั่งรสสตรอเบอรี่นี่ค่ะอันนี้เป็นอีกอันนึงที่อยากลองเหมือนกันนะคะตื่นเต้นที่จะลองก็คือเลสรสอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนช่วยดูหน่อยก็คือตามตรงอ่านไม่ออกก็คือหยิบมาอย่างที่บอกนะคะจะเหมือนแบบแอปเปิ้ลเขียวก็ไม่ใช่แต่ฟ้าว่าน่าจะเป็นปลัมอะค่ะปลัมก็คือบวยใช่ไหมคือนึกภาพไม่ออกนะคะว่ามันฝรั่งรสชาติบวยจะเป็นยังไงจากที่กินมาเป็นแบบว่าอะไรนะมันฝรั่งรสไข่เค็มรสแบบว่าโนริสาหร่ายอะไรเงี้ยคือพอโอเคเข้าใจรับได้แต่ว่ามันฝรั่งรสบวยอะไรเงี้ยนะคะก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองกินดูดีกว่าทำไมเราจะต้องแบบกลืนน้ำลายตลอดก็ไม่รู้ เป็นคนที่แบบว่าอยากกินตลอดยิ่งเป็นขนมนี่แบบชอบมากขออนุญาตดมอีกรอบเฮ้ยอันนี้กลิ่นแบบกลิ่นเหมือนเปรี้ยวแต่ไม่รู้ยังไงนะคะโอเคตลกอ่ะเหมือนแบบให้แป๊บนึงขออีกชิ้นนึงขอแบบให้มันเขาเรียกอะไรวะให้รู้ซึ้งมันเหมือนมีกลิ่นพวกรากไม้อะไรอย่างงี้ด้วยแต่มันไม่ค่อยออกบวยอ่ะมันไม่เปรี้ยวไม่อะไรนะแต่เหมือนบวยที่แบบว่าเคยกินไอ้นี่ไหมบวยที่มันเคลือบผงอะไรไม่รู้ขาวๆอ่ะอันนั้นอ่ะเหมือนอันนั้นแต่ไม่ใช่บวยเปรี้ยวนะจะบวยเค็มก็ไม่ใช่กินเลมาไม่เคยแบบเฟลอะไรเท่านี้เลยอ่ะคือเลจะชอบแบบเวลามีรสออกใหม่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะชอบกินหมดแต่แบบอันนี้แบบอยากให้ทุกคนลองเองอ่ะคือจะได้รู้เพราะว่ามันแปลกมากเดี๋ยวฟ้าจะให้ลองให้คาเมล่าแมนกินนะ A few moments later โอเคฟ้าทนไม่ไหวละฟ้าไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวฟ้าหรือเปล่าที่รู้สึกว่ามันแปลกอยู่คนเดียวเดี๋ยวฟ้าจะให้ตากล้องชิมตอนนี้เลยเปลี่ยนอันก่อนเอาใหญ่ๆจะได้แบบ จะได้รู้รสชาติลองบอกด้วยอยากเห็นท่าทางว่าแบบชอบหรือไม่ชอบอร่อยไหมลองเลยเดี๋ยวนี้ บอกแล้วว่ามันเหมือนรากไม้อะไรไม่รู้ว่าเฮ้ยห้ามทิ้งกลืนห้ามถุยอันนี้เมดอินไต้หวันไม่รู้จะโดนเลไต้หวันด่าหรือเปล่าก็สำหรับเลรากไม้ไม่ใช่ เลบวยนะคะฟ้าขอให้อยู่ที่จะให้0ก็แบบสงสารน้องให้ที่1 เต็ม 10แล้วกันนะคะคือมันไม่ใช่แนวอ่ะเดี๋ยวยังไงถ้าใครไปเที่ยวไต้หวันหรืออะไรก็ลองดูนะอาจจะชอบก็ได้แต่ว่าสำหรับฟ้าแต่อันนี้ขอล้างคอแบบด่วนๆเลยนะคะติดนิ้วอยู่เลย
อันต่อไปดีกว่าค่ะ ต่อไปมาเป็นเครื่องดื่มกันบ้างค่ะขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ไหวอันนี้คือชานมนะคะจากยี่ห้อ Tea Time จากที่ได้กินในเซเว่นแล้วก็ตามร้านค้าต่างๆในไต้หวันนะคะ ก็ประทับใจมากเพราะว่ายี่ห้อเนี้ยอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ มีโอกาสได้ลองกิน Tea Time หลายๆอย่างนะคะเคยลองเป็นกาแฟแล้วก็ชาเขียวแล้วก็คืออร่อยมากแล้วก็อันนี้เห็นเป็นกล่องแดงๆแล้วแถมยังเป็นมิลค์ทีอีกด้วยนะคะก็เลยไม่ลองไม่ได้ละจริงๆอยากกินตั้งแต่ตอนที่อยู่ไต้หวันแล้วแต่ว่าคือที่ไต้หวันอะชานมไข่มุกเยอะมากแล้วก็เลยแบบว่าอันนี้เดี๋ยวเก็บเอามาลองชิมพร้อมทุกคนดีกว่านะคะโอเคมาลองกันดีกว่าเฮ้ยจากเซนส์แล้วนะชานมไต้หวันมันต้องอร่อยแน่นอนอร่อยหอมมากๆแต่ว่ามันจะเป็นแบบไม่เหมือนชาที่แบบว่าเข้มๆอ่ะอันนี้มันจะเป็นแบบว่าอ่อนๆไลท์ๆนิดนึงนะคะอร่อยแล้วก็ไม่หวานมากด้วยชอบอ่ะเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำแบบว่าอีกแพ็กเกจนึงที่แบบว่ามีไข่มุกอยู่ด้วยอ่ะถ้ามีนะแล้วกินด้วยกันคือแบบเพอร์เฟกต์มากโอ้ยขายดีเลยอ่ะถ้าทำอร่อยมากค่ะอันนี้เอาไปเลย10ของโปรดอะไรที่เกี่ยวกับชาไข่มุกคือแบบบ้าคลั่งมากนะคะไม่เป็นไรเมื่อกี้กินนมไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรากินไข่มุกตามไปก็ได้ค่ะอันนี้เป็นแบบเก๋มากนะคะเป็นชาไข่มุกอัดเม็ดค่ะคือมันเกิดมาเพื่อฟ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ด้วยนะคะก็คือสามารถพกพาไปได้ทุกที่ที่แบบรู้สึกว่าอยากกินชาไข่มุกโบบาช็อกโกแลตอันนี้คือ made in ไต้หวันเลยนะคะเดี๋ยวมาลองชิมกันแต่อันนี้ฟ้าจะบอกว่ามันต้องแช่ตู้เย็นหน่อยนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเชฟเสียรูปละลายนี่เป็นแบบนี้ข้างนอกก็น่าจะเป็นแบบรสชาติชานมเนาะข้างในมีไข่มุกอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองชิมกันค่ะตอนนี้กินนมอยู่แป๊บหนึ่งถึงมุกแล้วมุกหนึบมากค่ะแล้วก็ไอรสชาตินมข้างนอกอะค่ะอร่อยดีมันแบบว่ารสชาติเข้มข้นมากเข้มกว่านมที่ลองกินเมื่อกี้แล้วก็ไข่มุกหนึบมากค่ะแต่ว่ามันจะเป็นหนึบแบบไม่นิ่มอะมันเหมือนแบบมีเท็กเจอร์ให้เคี้ยวๆมากกว่าไม่ค่อยนุ่มเหมือนแบบไข่มุกสดที่เวลาเรากินชานมไข่มุกอะค่ะอันนี้มันจะแบบเหนียวกว่าแต่ว่าโดยรวมมันคือชาไข่มุกฟ้าให้10ค่ะใจจริงอยากกินให้หมดนี่เลยฟ้าไม่รู้ฟ้าจะพูดดีไหมแต่ฟ้าคิดว่าฟ้าต้องพูดสิ่งนี้ให้ทุกคนได้รู้นะคะคือฟ้าแบบเป็นคนที่บ้าคลั่งชาไข่มุกมากความฝันคืออยากแบบว่าเอาตัวเองอะลงไปว่ายน้ำแหวกว่ายอยู่ในสระที่มีแบบนมสระที่เป็นแบบชานมไข่มุกอะคือฟ้าคิดว่าทุกคนอาจจะมีจุดอ่อนของตัวเองขนาดซูเปอร์แมนยังมีจุดอ่อนเลยถูกปะผู้หญิงก็มีจุดอ่อนแบบแตกต่างกันไปแต่ฟ้าคิดว่าจุดอ่อนสำหรับตัวฟ้าก็คือชานมไข่มุกเนี่ยแหละค่ะคือแบบเวลาออกไปข้างนอกอะเจอร้านไหนซื้อหมดเลยขนาดรถเข็นที่เป็นแบบว่าแก้วละ10 บาทอะฟ้ายังกินเนี่ยคือเห็นแล้วมันอดไม่ได้อะอะไรก็ตามที่เป็นชานมไข่มุกนะคะต้องมีฟ้าอยู่10ซึ่งทุกคนก็รู้จุดอ่อนของฟ้าแล้วนะคะผู้ชายที่อยากจะจีบฟ้านะคะไม่จำเป็นต้องซื้อแหวนเพชรราคาแพงๆแบบว่า10 กะรัต20 กะรัตเลยฟ้าขอแค่แหวนเล็กๆวงหนึ่งที่แบบข้างบนนะคะเพชรไม่เอานะเอาเป็นแบบเม็ดไข่มุกให้ฟ้าก็ได้ค่ะแต่ไม่ใช่ไข่มุกปลอมนะแบบว่าแอบไปทำเป็นมุกอะไรแบบสีดำไม่เอาขอเป็นไข่มุกจริงนะคะแค่นี้แหละฟ้าก็จะแบบตกลงปรงใจแล้วแหละอันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะน่าจะเป็นพุดดิ้งแต่ก่อนที่จะเริ่มกินค่ะขอเล่าเรื่องก่อนคือวันนั้นอะฟ้าผอยหลับไปใช่ป่ะเพราะว่าวันนั้นเดินเยอะมากเหนื่อยมากแล้วแบบเพลียก็หลับไปแล้วทีเนี้ยเพื่อนทุกคนทั้งทีมเลยคือลงไปเซเว่นกันจ้าไม่มีปลุกไม่มีบอกแล้วพอแบบเห็นทุกคนกลับเข้ามาใช่ไหมแล้วทุกคนถืออันนี้คนละถ้วยแล้วก็แบบกินกันอย่างแบบอร่อยโดยที่ไม่ซื้อมาฝากเราเลยแล้วคือฟ้าแบบตื่นขึ้นมาเจอแล้วแบบโกรธมากไม่มีซื้อมาฝากฟ้าเลยวันรุ่งขึ้นเขาก็เลยแบบซื้อมาให้ฟ้ามาง้อแต่ว่าไม่ให้ฟ้ากินตอนนั้นค่ะคือแบบบอกว่าเดี๋ยวรอกลับมากินตอนถึงประเทศไทยแล้วอันนี้ก็เลยสำคัญมากเพราะว่าฟ้าอยากกินตั้งแต่วันนั้นแล้วอะแล้วเพิ่งจะมาได้กินตอนนี้นะคะเริ่มเลยรอไม่ไหวแล้วโอ้โหนี่ค่ะน้องน่ากินมากเลยอ่ะนี่อยากให้ดูอุ้ยมันดึงน้องน่าจะนุ่มดึงรอไม่ไหวแล้วเฮ้ยทุกคนคิดว่าฟ้าควรจะกินยังไงคือแบบเจาะลงไปจนถึงแบบ2 ชั้นเลยหรือว่าชิมตัวข้างบนก่อนชิมข้างบนก่อนดีกว่าอันนี้เป็นพุดดิ้งอะไรอ่ะเป็น
พุดดิ้งไข่ อร่อยมาก เนื้อนุ่มมาก ดูดิ มันดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองกินพร้อมกับชั้นล่าง ซึ่งมันน่าจะแบบหวานๆปะจากประสบการณ์ที่กินพุดดิ้งมา อุ้ยดูดิ อุ๊ยลื่นเลย พอกินด้วยกันแล้วแบบเข้ากันมาก ข้างล่างมันเป็นอันนี้ เหมือนตอนเรากินชาไข่มุกอะเหมือนตอนเรากินไข่มุกแล้วมันมีแบบว่าไอตัวที่มันน้ำตาลที่มันเคลือบไข่มุกอะเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำตาลโอกินาว่าป้าหรือว่าน้ำตาลทรายแดงนั่นแหละกินด้วยกันแล้วแบบเข้ากันมากยี่ห้ออะไรอะอันนี้อะไรไม่รู้นะ Uni President ใครไปห้ามพลาดอันนี้ต้องซื้อมาเยอะๆเลยอร่อยอะกินเพลินมากอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแบบกินหมดเลยได้ปะขอร้องนะคะถ้าใครไปไต้หวันซื้อกลับมากินด้วยนะคะหรือใครก็ตามที่ไปเที่ยวไต้หวันซื้อกลับมาให้ฟ้าด้วยนะคะหรือว่า7-11 ประเทศไทยก็ได้นะคะกรุณานะคะนำสิ่งนี้มาขายในเซเว่นบ้านเราเถอะคืออร่อยมากมันละมุนอ่ะมันแบบว่าอย่างเงี้ยก็คือน้องลงไปแล้วไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะดีมากค่ะอันนี้แบบมี100ให้100เลยค่ะแต่ตอนนี้มันมีแค่10ใช่ปะให้10เลยค่ะอร่อยมากสำหรับไต้หวันนะคะฟ้าชอบประเทศไต้หวันมากชอบผู้คนที่นั่นมากนะคะแล้วก็ตกหลุมรักกับอาหารการกินของเขามากและซึ่งตอนนี้หลังจากได้ลองกินขนมในเซเว่นแล้วทำให้ฟ้าตกหลุมรัก7-11ไต้หวันอีกแล้วค่ะต่อไปนี้นะคะถ้าฟ้าไปประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็จะพยายามไปซื้อขนมในเซเว่นแล้วก็เอามารีวิวนี้อีกนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็สนุกดีค่ะหลังจากที่ทำรีวิวขนมในเซเว่นแล้วนะคะถ้า Subscriber นะคะที่เป็นชาวต่างชาติอยากให้ฟ้ารีวิวขนมในเซเว่นประเทศไทยบ้างนะคะก็ได้เช่นเดียวกันค่ะยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะคะฟ้าจะแฮปปี้มากเพราะว่าฟ้ามีขนมหลายอย่างในเซเว่นที่ฟ้าชอบนะคะเดี๋ยวฟ้าทำให้ได้ค่ะสำหรับเอพิโซดนี้นะคะฟ้ากินอร่อยก็จบไปแล้วนะคะฟ้าหวังว่าทุกๆคนนะคะจะชอบแล้วก็ enjoy กับวิดีโอนี้นะคะและถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ช่องฟ้าด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคนที่เวลาฟ้าลงวิดีโออะไรเงี้ยก็เข้ามาดูมา support ให้กำลังใจกันนะคะแล้วก็มีการมาแบบคอมเมนต์พูดคุยกันตลอดนะคะมันทำให้ฟ้ารู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจในการที่จะทำต่อมาอีกเรื่อยๆนะคะยังไงวันนี้ฟ้าขอลาไปก่อนด้วยการขอบคุณแบบสวยๆนะคะสักทีหนึ่งขอบคุณค่ะไม่ได้ต้องลึกกว่านี้นะคะจากแพคเกจจิ้งข้างนอกแบบฟ้ารู้สึกว่ามันจะต้องว้าวเปรี้ยวอะแกขอร้องนะ ขอร้องกินน้ำเถอะ